ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ ในช่วงเช้าตรู่ณบ้านเรือนไทยหลังหนึ่งแม่ชื่นที่ตื่นมาตั้งแต่เช้าเพื่อรอใส่บาตรกับหลวงปู่โตพระที่ตนนั้นนับถือแม่ชื่นได้เล่าสิ่งที่ตนทุกข์ใจเป็นอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องลูกสาวอย่างนางกำไลที่ตอนนี้ตกเป็นขี้ปากของชาวบ้านจนทำให้ตนนั้นอับอายไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนเป็นสาวเป็นแส่แต่ไปเดินเที่ยวจับมือถือแขนกับผู้ชายใครเขาทำกันล่ะคะหลวงปู่แถมพ่อโกศลเขาก็มีเมียแล้วฉันละกุ้มใจจริงเรื่องแบบนี้จะโทษนางกำไลมันคนเดียวก็ไม่ได้หรอกโยมก็ค่อยๆห้ามปรามมันเอาก็แล้วกันหลวงปู่โตได้แต่พูดปลอบเพื่อให้คลายความทุกข์ซึ่งแม่ชื่นก็ได้แต่รับฟังพรางโทษตัวเองเพราะตั้งแต่ที่สามีตายจากไปตนก็เลี้ยงดูลูกมาอย่างประคบประหงมตามอกตามใจทุกอย่างเลยทำให้โตมาเสียผู้เสียคนแบบนี้ทันใดนั้นก็มีเสียงเอะอะโวยวายดังมาจากบนเรือนซึ่งก็เป็นเสียงของนางกำไลไม่ใช่ใครอื่นมึงเอาอะไรมาให้กูกินอีจวงมีแต่เศษผักเศษเนื้อกูไม่กินหรอกนะโธ่คุณหนูทำไมทำแบบนี้ล่ะเจ้าคะของดีๆทั้งนั้นถ้ามึงเสียดายนักมึงก็เก็บกินให้หมดเลยไปนางกำไลที่โมโหแต่เช้าตวาดเสียงดังใส่อีจวงบ่าวคนสนิทก่อนจะลุกขึ้นเหยียบเศษข้าวที่หกกระจายอยู่เต็มพื้นแล้วเดินออกมานอกห้องด้วยท่าทางกระฟัดกระเฟียดก่อนสายตาของเธอจะเหลือบไปเห็นแม่ชื่นที่กำลังยืนอยู่กับพระด้านล่างเธอจึงรีบลงจากเรือนไปหาทันทีแม่ทำไมแม่ไม่ทำกับข้าวให้ฉันปล่อยให้อีจวงมันเอาอะไรก็ไม่รู้มาให้ฉันกินกับข้าวมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละเองจะกินอะไรล่ะใช่สิของดีๆก็ประเคนให้พระไปหมดแล้วนี่เองพูดอะไรของเองกราบขอโทษหลวงปู่เดี๋ยวนี้เลยนะไม่เป็นไรหรอกโยมอาตมาไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองส่วนโยมก็หัดพูดจาให้มันดีๆซะบ้างระวังเถิดปากจะเท่ารูเข็มหลวงปู่ไม่ต้องมาสอนฉันหรอกเก็บแรงไว้เดินบิณฑบาตดีกว่านะเจ้าคะนางกำไลหญิงสาวไม่ได้กลัวเสียงดุของผู้เป็นแม่เลยแม้แต่น้อยแถมยังทำลอยหน้าลอยตาจนหลวงปู่โตได้แต่ถอนหายใจอย่างเอื่อมละอากับนิสัยหยาบกร้านและคำพูดคำจาที่ยิ่งกว่าบ่าวไพร่เรากับไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนผิดจากรูปร่างหน้าตาที่สะสวยจนใครๆต่างก็ชื่นชมกำไลชักสีหน้ารำคาญก่อนจะเดินกระแทกเท้าหนีโดยมีอีจวงตามไปติดคุณหนูไม่น่าไปพูดกับหลวงปู่แบบนั้นเลยนะเจ้าค่ะเดี๋ยวนรกจะกินกระบาลเอาอีจวงมึงนี่อีจวงรีบยกมือขึ้นป้องกันเพราะกลัวจะถูกตบแต่กำไลก็เปลี่ยนใจลดมือลงเธอทิ้งตัวลงนั่งบนศาลาด้วยความหงุดหงิดใจพรางคิดถึงโกศลชายคนรักที่ไปราชการหลายวันจึงทำให้ไม่ได้เจอกันนานแถมช่วงนี้กำไลยังถูกแม่ชื่นกักบริเวณสั่งบ่าวไพร่ในเรือนคอยจับตาดูเธอไม่ให้ออกไปไหนโดยเฉพาะอีจวงที่ตามติดแจจนน่ารำคาญแม้กำไลจะรู้อยู่เต็มอกว่าโกศลนั้นมีเมียแล้วแต่เธอก็ไม่สนใจเลยสักนิดไม่ว่าจะต้องอยู่ในสถานะใด
ขอแค่ให้ได้อยู่กับชายคนรักเธอก็ไม่สนอะไรทั้งนั้นแม้จะทำให้แม่ของตนเป็นทุกข์ก็ตามทีกลางดึกคืนนั้นกำไลที่หลับอยู่ก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นเมื่อได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างถูกโยนเข้ามาในห้องซึ่งมันคือหินก้อนเล็กๆเธอจึงลุกขึ้นไปดูที่หน้าต่างก็เห็นว่าเป็นโกศลหนุ่มหน้าตาคมเข้มที่เดินออกมาจากมุมมืด พี่โกศลมาได้ยังไงจ๊ะ พี่เพิ่งกลับมาจากราชการเลยแวะมาหาน้องกำไลนะจ๊ะ มาหาฉันแบบนี้เมียพี่ไม่ว่าเหรอจ๊ะ หญิงทิพย์ไม่ได้ตามมาด้วยหรอกคงอีก 2-3 วันถึงจะกลับน้องกำไลลงมาหาพี่หน่อยได้ไหมจ๊ะเสียงอ้อนเสียงหวานของโกศลทำให้กำไลที่เฝ้าคิดถึงชายหนุ่มอยู่ทุกวี่ทุกวันยิ้มออกมาแต่เมื่อเธอเปิดประตูห้องออกมาก็เห็นอีจวงที่นอนเฝ้าหน้าห้องรีบเด้งตัวลุกขึ้นแล้วเข้ามากอดขาเธอเอาไว้ คุณหนูจะไปไหนเจ้าคะ มึงปล่อยกูนะอีจวงกูจะไปหาพี่โกศลอีจวง สิ้นคำกำไลก็ยกเท้าขึ้นถีบกลางอกของอีจวงเต็มแรงจนมันกลิ้งไปกับพื้นนอนร้องโอดโอยเสียงดังลั่นเรือนทำให้แม่ชื่นรีบตื่นขึ้นมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นหญิงสาวทำท่าจะลงจากเรือแต่ก็ถูกแม่ชื่นคว้าแขนเอาไว้ได้ทัน ข้าไม่ให้เองไปไหนทั้งนั้นเมื่อไหร่เองจะเลิกยุ่งกับพ่อโกศลเขาเสียทีไม่มีวันฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉันแม่เลิกยุ่งสักทีหัดมียางอายซะบ้างนะนางกำไลจะให้แม่ขายหน้าไปถึงไหนแม่ชื่นบอกทั้งน้ำตาพร้อมกับพยายามรั้งลูกสาวของตนเอาไว้แต่กำไลก็ไม่ยอมฟังแม้แต่น้อยด้วยความรำคาญทำให้เธอสะบัดผู้เป็นแม่ออกอย่างแรงจนแม่ชื่นเซลงหัวฟาดเข้ากับต้นเสาช่วยไม่ได้แม่มาขวางฉันเองว่าจบหญิงสาวก็เดินลงจากเรือนไปปล่อยให้ผู้เป็นแม่นั่งน้ำตาร่วงด้วยความเสียใจที่ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของตนกลายเป็นคนเช่นนี้คืนนั้นกำไลได้ตามโกศลมาถึงเรือนทั้งสองนั่งจับมือถือแขนกันอยู่ภายในห้องพรางพะเนาพะนอคลอเคลียหยอกล้อกัน2 ต่อ 2หญิงสาวที่มองสายตาหยาดเยิ้มของโกศลก็ถึงกับหน้าแดงแจ๋อย่างเขินอายโดยหารู้ไม่ว่าการกระทำทั้งหมดนี้ตกอยู่ในสายตาของหญิงทิพย์เมียของโกศลที่แอบกลับมาก่อนกำหนดเพื่อจะจับหญิงชู้ให้ได้คาหนังคาเข่าเธอมองกำไลอย่างโกรธแค้นก่อนจะสั่งให้บ่าวผู้ชายในเรือนพังประตูเข้าไปซึ่งเมื่อโกศลเห็นเมียตัวเองโผล่มาก็ตกใจรีบผละออกจากกำไลทันทีหญิงสาวถูกพวกบ่าวเข้ามาจับตัวตามคำสั่งของหญิงทิพย์ก่อนจะถูกลากออกจากห้องไม่รอช้าหญิงทิพย์ได้ใช้ไม้หวานเขี่ยตีหญิงชู้อย่างกำไลเต็มแรงไปหลาย10 ทีซึ่งนางกำไลก็ได้แต่ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดมองไปที่โกศลที่ไม่แม้จะเข้ามาช่วยเลยสักนิดจนเธอสลบไปเช้าตรู่วันต่อมาอีจวนถึงกับร้องลั่นเมื่อเห็นกำไลมานอนสลบอยู่หน้าเรือน
ในสภาพเนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยหวายจากการถูกเฆี่ยนตีจนเนื้อแตกอีจวงจึงรีบเรียกให้บ่าวที่อยู่แถวนั้นมาช่วยกันนำตัวกำไลขึ้นไปบนเรือนทันทีหลังจากวันนั้นกำไลก็ได้แต่นอนโทรมอย่างเจ็บปวดด้วยความทุกข์ทรมานบาดแผลตามเนื้อตัวก็เริ่มเน่าร่างกายสู้ผอมลงทุกวันทำให้แม่ชื่นที่คอยเฝ้าดูอยู่ได้แต่มองลูกสาวที่เคยหน้าตาสะสวยอย่างเวทนาที่ต้องมาตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ซึ่งแม่ชื่นก็รู้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นแม่จ๋าข้าอยู่นี่เอ็งหิวหรือกำไลเดี๋ยวแม่ไปตักข้าวต้มมาให้นะแม่ชื่นบอกลูกสาวก่อนจะรีบลุกออกไปโดยที่กำไลได้แต่อ้าปากพะงาบพะงาพยายามจะร้องเรียกแต่ก็ไม่มีเสียงออกมาหญิงสาวนอนหายใจโรยรินพรางนึกถึงเรื่องราวในอดีตที่เคยทำให้ผู้เป็นแม่ต้องทุกข์จนน้ำตาร่วงเธออยากจะเอ่ยคำขอโทษในช่วงลมหายใจสุดท้ายแต่ก็ไม่อาจทำได้ก่อนที่กำไลจะสิ้นใจไปในที่สุดศพของกำไลถูกนำมาฝังที่ป่าช้าท่ามกลางความโศกเศร้าของแม่ชื่นและอีจวงผิดกับพวกชาวบ้านที่มายืนมุงดูพรางซุบซิบนินทาที่นางกำไลมาตายอย่างน่าอนาถเช่นนี้ซึ่งหลังจากผ่านไปไม่กี่วันทุกค่ำคืนคนในเรือนก็มักจะได้ยินเสียงของกำไลดังแว่วมาตามสายลมพร้อมกับเสียงหวีดแลจนพวกบ่าวไพร่ต่างพากันอกสั่นขวัญผวาคืนนั้นอีจวงที่ปวดหนักได้ลุกขึ้นมากลางดึกมันมองบรรยากาศรอบตัวมีเพียงแสงจันทร์สีนวลคอยส่องสว่างในค่ำคืนนี้ทันใดนั้นเสียงหมาหอนก็ได้ดังขานรับกันเป็นทอดๆทำให้อีจวงขนลุกสู้ขึ้นมาดื้อๆสายลมเย็นที่พัดผ่านมาทำให้ต้นมะพร้าว2 ต้นที่อยู่ไม่ไกลจากหลังเรือนเอ็นไหวไปมาซึ่งวันนี้มันดูผิดแปลกไปชอบโกนก่อนอีจวงจะนึกขึ้นได้ว่าด้านหลังของเรือนมีต้นมะพร้าวเพียงแค่ต้นเดียวเท่านั้นทันใดนั้นร่างสูงชะลูที่ยืนซ้อนอยู่ก็ค่อยๆปรากฏกายออกมาพร้อมกับเส้นผมสีดำยาวที่ปลิวสวัยไปตามแรงลมทำให้อีจวงถึงกับอ้าปากค้างจวงฉันหิวเหลือเกินจวงร้องลั่นเมื่อเห็นผีเปรตเต็ม2 ตาก่อนจะรีบวิ่งหนีขึ้นเรือร้องเอะอะโวยวายจนแม่ชื่นต้องรีบออกมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นอีจวงเป็นอะไรของเองฮะผีเปรตเจ้าค่ะคุณหญิงผีเปรตคุณหนูกำไลอีจวงบอกเสียงสั่นก่อนที่จะเข้ามากอดขาแม่ชื่นพอแม่ชื่นหันไปมองแกก็ต้องตกใจเมื่อเห็นเปรตตัวสูงชะลูกำลังยืนร้องไห้อยู่ด้านหลังแต่แทนที่จะหวาดกลัวแม่ชื่นกลับเศร้าจับใจที่เห็นลูกสาวของตนยังต้องทุกข์ทรมานกลายเป็นเปรตอยู่เช่นนี้แม่จ๋า
กำไรหิวเหลือเกินแม่ช่วยกำไรด้วย กำไรเอ้ยเอ็งอย่ามาเที่ยวหลอกล้อนคนอื่นเช่นนี้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่กับอีจวงจะทำบุญไปให้นะลูก แม่ชื่นกล่าวทั้งน้ำตาทำให้ผีเปรตนางกำไลร้องไห้ดังระงมก่อนจะยกมือขึ้นกราบลาแล้วค่อยๆลุกขึ้นเดินส่งเสียงหวีดร้องหายเข้าไปในความมืดรุ่งเช้าแม่ชื่นกับอีจวงก็ได้มาทำบุญกับหลวงปู่โตที่วัดและได้เล่าเรื่องผีเปรตที่เจอมาเมื่อคืนให้ท่านฟังด้วยความไม่สบายใจซึ่งหลวงปู่โตท่านก็ได้บอกว่าสิ่งที่นางกำไลกระทำตอนยังมีชีวิตทำให้ผู้เป็นแม่ทุกข์ใจจนน้ำตาร่วงนานเป็นบาปหนาเมื่อตายไปจึงกลายเป็นเปรตเช่นนี้หลังจากวันนั้นก็ยังมีคนพบเจอผีเปรตนางกำไลออกมาปรากฏกายส่งเสียงหวีดร้องในทุกคืนวันพระซึ่งแม่ชื่นก็ได้แต่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้และหวังเพียงว่าลูกสาวของตนจะพ้นทุกข์โดยเร็วก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องเปรตอีกำไลหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ